วัสดีครับวันนี้ผมเอาชนิดของรอยต่อในงานเชื่อมมาให้ชมกันนะครับซึ่งเป็นแอนิเมชันเวอร์ชันนะครับยังไงก็ชมไปเพลินๆนะครับก่อนจะชมผมขอคนละ1 ไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับกดไลค์แล้วใช่ไหมครับงั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ